วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กสปันจ์ค่ะสูตรเค้กสปันจ์ใส่ถ้วยขันข้าวขนาด8เซนเนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยทำไม่ยากไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการใส่ส่วนผสมลงไปในโถที่จะตีได้เลยค่ะอย่างแรกที่ใส่ก็คือไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน6ฟองแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองนะคะหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะใส่ไข่เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือค่ะจากนั้นใส่นมสดลงไปต่อไปก็ทำการร่อนแป้งและผงฟูลงไปค่ะใส่แป้งและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนใส่ลงไปในโถจนกระทั่งผงแป้งหมดค่ะร่อนแป้งหมดแล้วก็ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายตอนที่เราใส่เครื่องตีค่ะจากนั้นใช้ไม้พายปาดโถค่ะจะมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างให้เราปาดให้หมดค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าเครื่องตีไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงใช้เวลาตีประมาณ1นาทีเมื่อครบ1นาทีก็หยุดเครื่องแล้วก็ใช้ไม้พายปาดโถค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันดีก็ให้เราใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าเครื่องตีค่ะตีต่อโดยใช้ความเร็วสูงเปิดระดับความเร็วต่ำไล่ไปจนถึงความเร็วสูงจากตีต่อประมาณ8นาทีค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นและมีสีครีมอ่อนค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะใส่เนยละลายค่ะเนยละลายที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยละลายที่ยังมีความอุ่นค่ะทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยหมดค่ะขั้นตอนนี้จะใช้ความเร็วต่ำค่ะเมื่อใส่เนยละลายหมดแล้วต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลลาได้เลยค่ะใส่กลิ่นวานิลลาลงไป1ช้อนชาจากนั้นปรับความเร็วต่ำเป็นความเร็วปานกลางตีเป็นเวลา2นาทีแล้วก็ลดลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนค่ะเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด8เซนวางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220ค่ะสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด23ถ้วยนะคะแต่ละถ้วยตักในปริมาณ1สกู๊ปครึ่งค่ะหรือประมาณ3/4ของถ้วยค่ะใส่ถ้วยจนหมดแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลา20นาทีค่ะก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะไล่อากาศด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นจะคว่ำเค้กไว้ค่ะแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำไปตกแต่งตามที่ต้องการได้เลยค่ะเนื้อเค้กสปันจ์สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยสามารถต่อยอดได้หลายเมนูจะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ